วันนี้เรามีโอกาสได้นอนตื่นสายพักฟื้นร่างกายกันสักหน่อยให้ค่อยๆได้ปรับตัวจากการขับขี่ออกทริปกันในวันแรกป้องกันไม่ให้เกิดอาการบาดเจ็บเพราะหลายๆคนก็ห่างหายจากการใช้กำลังกันมานานหลังเสร็จกิจส่วนตัวกันแล้วก็ชักแถวลงไปดูรถของกัปตันพร้อมกับนายช่างจากอาการคลัดลื่นเมื่อวานด้วยสันดานที่อยู่ไม่สุขชอบหยิบนู่นจับนี่จนมือดำพานเลยไม่ได้จับกล้องแต่ก็ยังดีที่พอมีภาพนิ่งกับคลิปที่สั้นๆอย่างที่เห็นเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานหลังจากจัดการกับรถของตันแล้วเราก็ชักแถวกันออกไปขี่รถเล่นกันสักหน่อยตั้งใจจะไปวนรอบเกาะปีนังกันเป็นการแก้เบื่อแต่ก็เหลือกันอยู่แค่6คันกับรถเซอร์วิสแล้วก็ครอบครัวของพี่เอส่วนคนอื่นๆก็มีกิจกรรมยามว่างกันตามอัธยาศัยเพราะหลายๆคนก็ยังรู้สึกเหนื่อยล้าเกินกว่าจะออกไปขี่รถเที่ยวเลือกออกไปโฉบเฉี่ยวหาของกินกันในเมืองดูจะเหมาะสมกว่าขี่ออกมากันไม่ทันเท่าไหร่จุดหมายคือต้องแวะเติมน้ำมันกันอีกครั้งหนึ่งก่อนเพราะเดี๋ยวตอนขี่เที่ยวจะได้ไม่ต้องคอยเป็นกังวลแต่ละคนก็ยังคงเก้ๆกังๆกันอยู่แต่ดูแล้วก็น่าจะเริ่มชินกันมากขึ้นแถมยังได้ความรู้ใหม่ถ้าใครมีบัตรเครดิตใช้แตะที่หน้าตู้ได้เลยหลังเติมน้ำมันเสร็จเก็บหัวจ่ายไม่เท่าไหร่เงินก็ถูกตัดออกไปโดยอัตโนมัติเส้นทางวันนี้เราจะมีการขี่ขึ้นเขาจากการบอกเล่าของชายคนนี้มิสเตอร์นอร์ตันแมนอูซุปแห่งสำนักคูลิมกาลาดปีนังที่ขันอาสามาร่วมขี่เป็นไกด์นำทางให้กับเรา
ขี่ออกจากปั๊มน้ำมันยังไม่ทันจะหมดลิตรเราก็แวะถ่ายภาพกับเรือสำเภาใหญ่ระหว่างทางเห็นป้าย The Ship Batu Feringi Seafood Salad and Wine ถึงได้รู้ว่าเป็นร้านอาหารขึ้นชื่อของที่นี่แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เวลาเปิดเราเลยถือโอกาสเข้ามาถ่ายรูปกันพอกำลังจะไปรถของหัวหน้าเผ่าก็ดันสตาร์ทไม่ติดขึ้นมาซะอย่างนั้นทั้งที่ก็ขี่กันมาดีๆจะมีนิดหน่อยก็แค่ล้มแปะก่อนจอดตอนสะดุดเนินหลังเต่าแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรแต่ดันกลายเป็นงองแงเฉยนึกอยากจะเป็นก็เป็นขึ้นมาดื้อสตาร์ทกันอยู่นานลุ้นกันจนเหนื่อยยังไงก็ไม่ติดหมอใหญ่ถึงกับต้องสั่งให้ช่วยกันเข็นรถออกไปหาที่ร่มลองเอ็กซเรย์หัวใจดูปรากฏว่าไฟไม่มาน่าจะไม่ใดก็แบตพังอาจจะอย่างใดอย่างหนึ่งหรือซวยหน่อยก็ทั้งสองอย่างหาทางกันอยู่สักพักก็ต้องอาศัยพ่วงแบตรถของโอเพื่อใช้สตาร์ทกันจนได้และสุดท้ายพวกเราก็ได้ล้อหมุนไปกันต่อลัดล้อกันไปเป็นแถวหลีกหลบรถติดอยู่พอสมควรเพราะเป็นเขตชุมชนจนถนนค่อยๆโล่งขึ้นเรื่อยๆจากปริมาณรถที่เบาบางลงบ่งบอกให้รู้ว่าเราเริ่มขยับออกนอกเมืองกันมาแล้วอากาศไม่ร้อนสักเท่าไหร่ขี่กันได้แบบสบายๆไหลๆตามๆกันไปได้ชมนกชมไม้ชมบรรยากาศบ้านเมืองในต่างแดนหมุดหมายแรกวันนี้อูซุปพาเราแวะอุทยานเชิงนิเวศเทลุกบาฮังที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของเกาะปีนังเป็นทั้งโครงการอนุรักษ์ป่าไม้และสิ่งแวดล้อมของมาเลเซียและยังเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจยอดนิยมของคนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวที่ต้องการหลีกหนีความซ้ำซากจากชีวิตที่วุ่นวายมาผ่อนคลายท่ามกลางการโอบล้อมของต้นไม้และป่าฝนที่สวยงามอยู่บนพื้นที่เกือบ9 ตารางกิโลเมตรแห่งนี้
สัญญาณเคลื่อนตัวดังมาจากเครื่องยนต์ของหัวหน้าเผ่าที่ยังต้องเอารถของโอมาพ่วงแบตช่วยสตาร์ทคาดว่าคงจะต้องจับคู่กันไปแบบนี้ตลอดทั้งวันหลังจากนั้นพวกเราทุกคันก็เข้าประจำที่รถใครรถมันอูซุปบอกให้ไปแวะถ่ายรูปกันที่บนสันเขื่อนก่อนเมื่อเพื่อนๆทุกคันพร้อมกันแล้วเราก็ค่อยๆเคลื่อนตัวกันไปเป็นแนวอย่างช้าๆเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวเดินกันขวักไขว่อยู่พอประมาณเกิดอะไรขึ้นมาเดี๋ยวจะเป็นปัญหาไม่คุ้มกันเขื่อนเทลุกบาฮังจัดว่าเป็นเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดในจอร์จทาวน์แล้วก็ถูกใช้งานมาตั้งแต่ปี 1999 ซึ่งนอกจากจะเป็นแหล่งสำรองน้ำที่สำคัญในช่วงที่มีภัยแล้งแล้วยังช่วยจ่ายน้ำให้กับชุมชนใกล้เคียงเช่นเทลุกบาฮังบาตูเฟอร์ลิงจีและทันจงซังอีกด้วยเราเพลิดเพลินกับภาพของเขื่อนเทลุกบาฮังที่ค่อยๆเคลื่อนถอยหลังห่างออกไปจนลับสายตากว่าจะทันรู้ตัวกันอีกทีพวกเราก็กำลังขับขี่ขึ้นเขากันแล้ว
ส้นทางของเขาก็ดูจะคล้ายๆกับบ้านเราคดเคี้ยวลัดเลาะไปตามธรรมชาติของไหล่เขาจะต่างจากเราก็ตรงไม่มีที่เอียงขึ้นลงมากๆจนหน้าหวาดเสียวถ้าใครเคยขี่เที่ยวทางแถวบ้านเรามาแล้วที่นี่ถือว่าขี่สบายมากเรามาแวะจุดพักรถชมวิวกันตอนเที่ยงกว่าๆหวังว่าจะมีอะไรให้กินกันแต่ก็ดันผิดคาดร้านค้าว่างเปล่าไม่มีเงาของสิ่งมีชีวิตอุซุปเล่าว่าตรงนี้เป็นจุดขายของชุมชนบาลิกปูเลาซึ่งเป็นหมู่บ้านเกษตรกรรมที่อยู่ริมชานเมืองจอร์จทาวน์ตอนแรกตั้งใจจะพาไปชมสวนทุเรียนที่เป็นของขึ้นชื่อของที่นี่แต่ตอนนี้ต้องปรับแผนกันใหม่เพราะยังไม่มีอะไรตกถึงท้องกันเลยและก่อนที่จะไปขอเก็บภาพเป็นที่ระลึกเอาไว้สักหน่อยใช้เวลาลงกันมาไม่เท่าไหร่จากสุมทุมพุ่มไม้สองข้างทางของป่าเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นห้างร้านบ้านช่องสลับแซมเป็นระยะจนกลายเป็นแหล่งชุมชนจากถนนหนทางเส้นเล็กๆก็เริ่มขยายใหญ่จนแบ่งออกได้เป็นหลายเลนเรามองเห็นกลุ่มอาคารสูงใหญ่อยู่ไกลลิบจากเส้นทางที่เรากำลังจะมุ่งไปบอกให้รู้ว่าเราเข้าใกล้ตัวเมืองกันมากแล้วปลายทางของเราคงเป็นที่ไหนสักแห่งในเมืองจอร์จทาวน์ที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าปริมาณรถราบนท้องถนนเริ่มเพิ่มจำนวนหนาตาขึ้นเรื่อยๆพร้อมๆกับบ้านเรือนสองข้างทางก็ค่อยๆกลายเป็นอาคารที่สูงใหญ่บอกให้รู้ว่าพวกเราเข้ามาอยู่ในตัวจอร์จทาวน์กันแล้วเพิ่งจะขี่รถลงมาจากเขากันไม่เท่าไหร่เคยมองแต่หมู่แมกไม้กลายเป็นป่าคอนกรีตไปซะแล้วปรับอารมณ์กันแทบไม่ทันหันไปทางไหนเจอแต่รถอยู่กันเต็มถนนแต่ก็บ่นในใจอยู่ได้ไม่นานเพราะผิวถนนที่เคยเป็นสีเทาตอนนี้เริ่มมีเงาสะท้อนรถของวัดให้ได้เห็นแถมยังมีลมเย็นๆพัดกระแทกมาวูบใหญ่ให้รู้ตัวว่าจะต้องเจอกันอีกแน่ๆแล้วก็เป็นตามคาดฝนสาดกระหน่ำฉ่ำแฉะลงมาหาใหญ่เปียกกันไปเป็นวันที่2
ก็พอจะเข้าใจว่าที่นี่ฝนเยอะแต่ก็ไม่คิดว่าจะเจอติดกันทุกวันแถมไม่ทันไรก็ซาเม็ดกลายเป็นฝนปลอยพรมไม่ยอมหยุดตลอดทั้งบ่ายไอเราก็ได้แต่ทำใจขับขี่กันไปแบบชื้นอูซุปกับบิ๊กบอลมาคอยดักโบกพวกเราให้เข้าข้างทางหาที่จอดหลบรถกันก่อนเพราะตอนนี้เรามาถึงจุดหมายตามที่แพลนกันเอาไว้แล้วแค่ว่าไม่ได้นึกถึงเรื่องที่จอดเพราะตอนที่คุยกันก็ไม่รู้ว่าจะมีรถเยอะมากขนาดนี้อูซุปบอกคิดว่าวันนี้จะรถน้อยคนน้อยเพราะส่วนใหญ่ในปีนังจะพลุกพล่านกันแค่ช่วงศุกร์กับเสาร์วันอาทิตย์ไม่ค่อยมีใครเขาออกมากันจากนั้นก็ให้พวกเราจอดรอกันตรงนี้เดี๋ยวขอไปดูที่รับฝากรถใกล้ๆที่เพิ่งจะขี่เลยกันมาว่าแล้วก็รีบเดินย้อนกลับไปใช้เวลาอยู่แค่ไม่นานน่าจะเพราะคุ้นเคยกับสถานที่ดีอยู่แล้วเดินยิ้มแก้มปรีกลับมาบอกให้พวกเราเข็นรถย้อนกลับไปหน่อยตรงนี้คือท่าเทียบเรือชิวเจ็ตตี้หมู่บ้านชาวประมงโบราณที่น่าจะใหญ่ที่สุดจากหลายๆที่การันตีด้วยรางวัล UNESCO World Heritage Site ที่มอบให้ในปี 2008 ที่ยังคงรูปแบบดั้งเดิมเอาไว้เป็นบ้านไม้เก่าแก่และดูจะเป็นชุมชนของคนจีนเพราะเห็นศาลเจ้าใหญ่ตั้งเด่นอยู่ริมถนนจนปัจจุบันกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมจากทั้งนักท่องเที่ยวต่างชาติและคนมาเลเซียเองเราเดินตามทางที่ทำจากแผ่นไม้สองข้างทางเปิดเป็นร้านของฝากของขายดูก็คล้ายตลาดบ้านเราเหมือนกันเพียงแต่วันนี้น่าจะไม่ใช่วันที่ดีเพราะมีร้านค้าเปิดอยู่ไม่ถึงครึ่งส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากฝนที่ตกอยู่ทั้งวันเราเลยกลับออกไปหาข้าวกินกันจะดีกว่าหลังจากจบภารกิจกินข้าวเสร็จกันเรียบร้อยแล้วอูซุปก็ถือโอกาสขอตัวไปทำธุระต่อเพราะมีลูกค้ารออยู่ที่ร้านขอให้เราเดินทางกันปลอดภัยแล้วไปเจอกันใหม่ที่งานคลาสสิกไบค์พอได้ล่ำลากันเรียบร้อยพวกเราก็ค่อยๆเคลื่อนตัวบ่ายหน้ากลับโรงแรมที่พักเพราะฝนฟ้าน่าจะยังดูหนักสำหรับวันนี้เรากลับถึงโรงแรมกันแค่ช่วงเย็นๆเป็นการซ้อมขี่ทางเขาที่กำลังดีเพราะพรุ่งนี้เราจะได้ไปลุยคาเมลอนไฮแลนด์แต่ก่อนจะไปตรงนั้นเรายังเหลือสะพานข้ามทะเลที่ขึ้นชื่อว่ายาวที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บิดมอเตอร์ไซค์ขี่ไปกับพวกเราในไฮเวย์ออกไซด์ป่วนมาเลเซียวันที่ 3